นะคะ6 โมงเช้านะครับตื่นมาพบกันเป็นห่วงพี่น้องชาวใต้ครับยังคงต้องเจอกับอิทธิพลของพายุโทราจี ตอนนี้เนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ที่อ่าวไทยแต่ประเด็นคือวันนี้ครับจะเคลื่อนเข้าภาคใต้ หลังจากนั้นลงทะเลอันดามันวันพรุ่งนี้ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักในบางแห่งขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมนะครับวันนี้20 พฤศจิกายนเนี่ยจะตกหนักที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และสตูลส่วนวันพรุ่งนี้ครับชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สตูลก็ต้องเตรียมรับมือชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับกลายเป็นความกดอากาศต่ำไปแล้วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ก็ยังคงส่งผลต่อพื้นที่ภาค